สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่เซฟโซนทางจิตวิทยาของเรานะครับเคยสังเกตตัวเองไหมครับว่าเวลาที่เราเพิ่งรู้จักใครแรกๆเราอาจจะดูคุยเก่งมากเฟรนลี่เข้าหาคนง่ายสุดๆแต่พอเวลาผ่านไปเริ่มสนิทกันมากขึ้นคุยกันบ่อยขึ้นจู่ๆเรากลับกลายเป็นคนเงียบลงไปซะอย่างนั้นใช่ค่ะพี่นนท์หลายคนรอบตัวฟ้ามักจะเจอสถานการณ์แบบนี้บ่อยมากแล้วพอนิ่งไปปุ๊บก็มักจะโดนทักว่าเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมช่วงนี้เงียบไปหรือบางทีอาจจะถูกคนอื่นเข้าใจผิดมองว่าเราหยิ่งเปลี่ยนไปหรือหมดโปรโมชั่นหลังจากที่เริ่มสนิทกันซึ่งความจริงแล้วพฤติกรรมนี้เป็นเรื่องที่ถูกเข้าใจผิดอย่างมากในสังคมเลยค่ะถูกต้องเลยครับฟ้าในมุมมองของคนภายนอกเขาอาจจะคิดว่าความเงียบคือสัญญาณของการเว้นระยะห่างหรือความเบื่อหน่ายแต่ในทางจิตวิทยาเชิงลึกแล้วการที่คุณเงียบลงเมื่อเริ่มสนิทกับใครสักคนไม่ใช่เรื่องลบเลยครับแต่มันคือจุดแข็งที่มีคุณค่าและน่าชื่นชมมากๆวันนี้เราสองคนเลยอยากจะพาทุกคนมาเจาะลึก6สัญญาณใจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเงียบนี้กันครับเพื่อที่ทุกคนจะได้เข้าใจตัวเองและเห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองเป็นมากขึ้นครับมาเริ่มกันที่สัญญาณข้อแรกเลยค่ะพี่นนท์สัญญาณข้อที่1คือสมองของคุณกำลังประเมินพื้นที่ปลอดภัยลึกๆในทางจิตวิทยาความสัมพันธ์พบว่าในช่วงแรกที่เจอกันสมองของเราจะใช้พลังงานในการสร้างความประทับใจหรือที่เรียกว่ากลไกสร้างมิตรภาพแต่พอความสัมพันธ์เริ่มขยับเข้าใกล้คำว่าสนิทสมองส่วนประมวลผลอารมณ์จะเริ่มปรับโหมดมาวิเคราะห์ความปลอดภัยลึกๆว่าคนคนนี้ปลอดภัยพอที่เราจะแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาได้ทั้งหมดหรือยังขยายความให้เห็นภาพชัดๆในชีวิตประจำวันเลยนะครับสมมุติว่าเราเพิ่งสนิทกับเพื่อนใหม่ในที่ทำงานแรกๆเราอาจจะหัวเราะไปกับทุกเรื่องที่เขาเล่าแต่พอผ่านไปสักพักเราเริ่มฟังมากกว่าพูดเริ่มนิ่งขึ้นสังเกตท่าทางทัศนคติและวิธีที่เขาปฏิบัติต่อคนอื่นมากขึ้นซึ่งนี่ไม่ใช่การจับผิดนะครับแต่อยากให้มองมุมใหม่ในเชิงบวกว่าคุณเป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูงมากคุณเลือกที่จะไม่รีบเปิดรับใคร 100% จนกว่าจะมั่นใจว่าเขาคู่ควรกับพื้นที่ในใจของคุณจริงๆความเงียบข้อนี้จึงเป็นกลไกปกป้องตัวเองที่งดงามครับลึกซึ้งมากค่ะพี่นนท์ส่วนสัญญาณข้อที่2คือคุณกำลังประหยัดพลังงานชีวิตและถอดหน้ากากทางสังคมออกในทางจิตวิทยามีแนวคิดที่เรียกว่า social masking หรือการสวมหน้ากากเข้าสังคมเพื่อความอยู่รอดตอนที่เรายังไม่สนิทกับใครเราต้องพยายามพูดพยายามตลกพยายามหาเรื่องคุยตลอดเวลาเพื่อไม่ให้เกิดความอึดอัดแต่พอเราเริ่มรู้สึกสนิทและไว้ใจใครสักคนจริงๆความเงียบนั่นแหละค่ะคือสัญญาณที่บอกว่าเราเริ่มผ่อนคลายและปลอดภัยแล้วเมื่ออยู่ใกล้เขาใช่เลยครับฟ้าลองนึกภาพเวลาที่เราอยู่กับคนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิทที่คบกันมาเป็น10 ปีสิครับเราสามารถนั่งเงียบๆในรถคันเดียวกันหรือนั่งเล่นโทรศัพท์ในห้องเดียวกันได้เป็นชั่วโมงโดยไม่รู้สึกอึดอัดเลยพฤติกรรมนี้ในมุมมองใหม่หมายความว่าคุณได้เจอพื้นที่ที่ผ่อนคลายแล้วคุณรู้สึกว่าไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นเพื่อเอาใจเขาอีกต่อไปแล้วความเงียบของคุณคือคำชมที่ส่งไปถึงอีกฝ่ายเงียบๆว่าฉันอยู่กับเธอแล้วฉันสบายใจจนไม่ต้องประดิษฐ์คำพูดใดๆเลยนะชอบมุมมองนี้จังเลยค่ะพี่นนท์มาถึงสัญญาณข้อที่3กันค่ะพลังแห่งการฟังอย่างลึกซึ้งและการสังเกตขั้นสุดทางจิตวิทยาพฤติกรรมพบว่าคนที่เงียบลงเมื่อเริ่มสนิทมักจะเป็นกลุ่มคนที่มีระดับเอมพาธีหรือความเห็นอกเห็นใจสูงมากเมื่อความสัมพันธ์พัฒนาขึ้นจากเดิมที่เคยคุยเรื่องสัพเหระทั่วไปคุณจะเริ่มเปลี่ยนโหมดจากผู้พูดมาเป็นผู้ฟังเพราะคุณต้องการซึมซับและทำความเข้าใจตัวตนอารมณ์รวมไปถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายอย่างแท้จริงค่ะตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในชีวิตประจำวันเลยนะครับเวลาที่เพื่อนสนิทเดินมาหาเราด้วยหน้าตาเคร่งเครียดแทนที่เราจะพูดแทรกหรือรีบแนะนำโน่นนี่เหมือนคนเพิ่งรู้จักกันเพื่อตัดบทเรากลับเลือกที่จะนั่งเงียบๆสบตาและรับฟังเขาระบายเงียบๆเพื่อให้เขาได้ระบายมันออกมาทั้งหมดอยากให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองนะครับว่าความเงียบของคุณไม่ได้แปลว่าคุณเฉยชาหรือไร้น้ำใจแต่คุณกำลังมอบของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในความสัมพันธ์นั่นคือความใส่ใจและความตั้งใจฟังอย่างแท้จริงให้อีกฝ่ายต่างหากครับสัญญาณข้อที่4ค่ะพี่นนท์ข้อนี้อาจจะมีความหม่นและลึกซึ้งขึ้นมาอีกนิดนึงนั่นคือความกลัวที่จะเปิดเผยด้านที่อ่อนแอหรือ vulnerabilityทฤษฎีความผูกพันในทางจิตวิทยาชี้ให้เห็นว่ายิ่งเราแคร์ใครมากเท่าไหร่จิตใต้สำนึกของเราจะยิ่งกลัวความสูญเสียและกลัวว่าถ้าเขาเห็นมุมที่อ่อนแอปมในใจหรือความไม่สมบูรณ์แบบของเราแล้วเขาจะปฏิเสธหรือเดินจากเราไปความเงียบในช่วงที่เริ่มสนิทจึงเปรียบเสมือนเบรกอัตโนมัติของหัวใจค่ะยกตัวอย่างเช่น
เมื่อความสัมพันธ์เริ่มลึกซึ้งคุณอาจจะมีเรื่องในใจที่อยากเล่ามีความกังวลใจเรื่องครอบครัวหรือเรื่องส่วนตัวแต่จู่ๆคุณก็เงียบไปเพราะในใจมันมีความขัดแย้งว่าถ้าพูดไปแล้วเขาจะมองเราแปลกไปไหมนะอยากให้ลองมองมุมใหม่นะครับว่าความเงียบตรงนี้คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่บอกว่าคนคนนี้มีความหมายต่อชีวิตคุณมากๆคุณไม่ได้เป็นคนแปลกแยกแต่คุณแค่กำลังเรียนรู้ที่จะซื่อสัตย์กับความกลัวของตัวเองและกำลังรวบรวมความกล้าที่จะเปิดใจซึ่งนั่นคือสัญญาของความจริงใจที่ยิ่งใหญ่มากครับจริงค่ะพี่นนท์และสัญญาณข้อที่ 5 ค่ะคุณเป็นคนคิดเยอะก่อนพูดเพราะไม่อยากให้คำพูดทำร้ายใครมีงานวิจัยด้านจิตวิทยาภาษาชินศาสตร์ระบุว่ายิ่งคนเรามีความผูกพันกันมากเท่าไหร่คำพูดจะมีน้ำหนักและส่งผลกระทบต่อจิตใจรุนแรงกว่าคำพูดของคนแปลกหน้าเสมอคนที่เริ่มเงียบเมื่อสนิทกันมักจะเป็นคนที่ตระหนักถึงความจริงข้อนี้ดีโดยสัญชาตญาณค่ะใช่ครับฟ้าอย่างเวลาที่เราจะแสดงความคิดเห็นเรื่องสำคัญในชีวิตของเพื่อนหรือคนรักถ้าเป็นคนอื่นเราอาจจะพูดลอยๆไปตามความคิดได้เลยแต่พอเป็นคนที่คุยสนิทกันแล้วเราจะหยุดนิ่งไปชั่วขณะทบทวนคำพูดในหัวซ้ำๆเลือกคำที่ซอฟที่สุดเพราะกลัวว่าคำพูดของเราจะไปสะกิดแผลใจเขาแทนที่จะมองตัวเองว่าเป็นคนเฉื่อยชาหรือคุยไม่เก่งอยากให้มองในมุมบวกนะครับว่าคุณคือคนที่อ่อนโยนและนึกถึงใจคนอื่นมากๆคุณกำลังกลั่นกรองทุกคำพูดเพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่จะหลุดจากปากไปจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์และถนอมน้ำใจคนที่คุณรักที่สุดครับเดินทางมาถึงสัญญาณข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ค่ะคุณกำลังโหยหาความสัมพันธ์ที่แท้จริงมากกว่าเรื่องฉาบฉวยหรือที่เรียกว่า deep connectionนักจิตวิทยาชื่อดังหลายท่านเคยอธิบายไว้ว่าคนที่เงียบลงเมื่อเริ่มสนิทมักจะหมดความสนใจในการคุยเรื่องลมฟ้าอากาศข่าวดาราหรือ small talk ทั่วไปแล้วแต่พวกเขากำลังรอจังหวะที่จะพูดคุยในประเด็นที่ขับเคลื่อนชีวิตความฝันความกลัวหรือทัศนคติที่ลึกซึ้งกว่านั้นค่ะลองนึกภาพเวลาที่เราไปทานข้าวกับคนที่เริ่มสนิทกันแล้วเรานึกไม่ออกว่าจะชวนคุยเรื่องกระแสในโซเชียลยังไงดีจนเราเลือกที่จะเงียบไปแต่อย่าเพิ่งตัดสินตัวเองนะครับว่าเราเป็นคนจืดชืดในมุมมองใหม่นี่คือสัญญาณว่าคุณมีคุณค่าและมีความลึกซึ้งในจิตใจคุณแค่ไม่ต้องการเสียเวลากับความสัมพันธ์ที่ผิวเผินแต่คุณพร้อมที่จะเปิดใจคุยเรื่องที่มีความหมายและพร้อมสร้างความผูกพันที่ยั่งยืนและแข็งแกร่งต่างหากครับจากทั้ง 6 ข้อที่เราคุยกันมาในวันนี้ฟ้าบอกได้เลยค่ะว่าความเงียบเมื่อเริ่มสนิทไม่ใช่ความล้มเหลวในการเข้าสังคมและไม่ได้แปลว่าคุณกำลังหมดใจเลยสักนิดเดียวค่ะใช่ครับฟ้ามันคือกลไกทางจิตวิทยาที่งดงามที่สะท้อนว่าคุณเป็นคนรักจริงเป็นคนใส่ใจละเอียดอ่อนและให้เกียรติความสัมพันธ์มากแค่ไหนครับดังนั้นถ้าคุณกำลังเป็นแบบนี้หรือมีใครในชีวิตที่เงียบลงเมื่อเริ่มสนิทกับคุณขอให้เข้าใจและโอบรับความเงียบนั้นไว้ด้วยความอบอุ่นนะครับคุณไม่ได้แปลกและคุณมีคุณค่าในแบบที่เป็นตัวเองเสมอครับสุดท้ายนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาในวันนี้ช่วยยืนยันตัวตนของคุณและทำให้คุณเข้าใจจิตวิทยาในมุมมองใหม่ๆมากขึ้นแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดอินไซต์ดีๆเกี่ยวกับบุคลิกภาพและจิตวิทยาด้านมืดในคลิปต่อๆไปค่ะสามารถกดไลค์กดแชร์และลองคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้นะครับว่าสัญญาณข้อไหนที่ตรงกับใจและชีวิตของคุณมากที่สุดแล้วพบกับอินไซต์จิตวิทยาดีๆแบบนี้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะ